ใครมาสายตกปลาแถวคลองด่านบางบ่อห้ามพลาดร้านนี้เลยครับ A Fishing ร้านเล็กๆแต่ของแน่นไม่ว่าจะเป็นเหยื่อเบ็ดตะกร้อชุดตกปลามีครบขาดอะไรแวะมาเติมของก่อนออกหมายได้ครับนะเจ๊เจ้าของร้านเป็นกันเองแนะนำของดีๆไม่มียัดเยียดครับเดินทางก็ง่ายร้านอยู่เลยเรือนจำคลองด่านมานิดเดียวครับก่อนถึงปั๊มน้ำมันบางจากถ้ามาจากทางบางปูสายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิหรือคลองด่านต้องแวะชอบคลิปนี้กดใจเม้นแชร์ครับเดี๋ยวพาไปหมายไหนอีกติดตามไว้เลยครับพี่เดพาไปตกปลา